สวัสดีครับก็เมื่อคืนเทขายกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังไม่ได้มาไลฟ์ให้นะครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเจอกันวันเสาร์นี้แหละนะครับในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับน่าจะยาวๆกันแหละพรุ่งนี้นะก็เดี๋ยวยังไงใครที่ติดตามกันอยู่นะครับวันเสาร์เราก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับเวลา10 โมงนะครับ ก็น่าจะยาวๆกันถึงเที่ยงบ่ายแหละพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์กันมาหลายวันนะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตภาพรวมกันให้แล้วก็ได้มาพูดคุยกันบนไลฟ์ด้วยนี่ครับเอ่อใครมีคำถามก็เตรียมไว้แล้วกันนะเดี๋ยวได้เจอได้พบปะพูดคุยกันบ้างนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมาเน้นมาทำเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างนี้ให้ดีกว่าเนาะเอ่อตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราเริ่มมองเห็นละนะครับเริ่มมองเห็นละสำหรับภาพที่ผมยังค่อนข้างกังวลอยู่นะครับใครที่ได้ติดตามวิเคราะห์จากเรากันมาตลอดนะครับมันจะมีภาพที่ผมค่อนข้างที่จะกังวลนะครับภาพที่ผมค่อนข้างจะกังวลอยู่ ก็คือในส่วนของเทรนด์นะครับในส่วนของเทรนด์ตัวนี้ครับเทรนด์วีคตัวนี้นะครับก็บางคนก็อาจจะตีเทรนด์ออกมาแล้วเอ้ยเดย์มันเบรกไปแล้วมันขึ้นไปแล้วโอเคก็แล้วแต่คนตีนะครับแล้วแต่คนตีบางทีการตีเทรนด์เนี่ยก็เป็นศาสตร์และศิลป์แล้วแต่วิชาใครที่เรียนมานะครับแต่ว่าส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ตีแบบนี้นะครับไม่ได้ตีแบบนี้ผมจะมีวิธีการตีของผมที่ ประยุกต์มาพอสมควรนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับการตีของผมเนี่ยก็ตอนเนี้ยถ้าเกิดมองด้วยวีคนะครับมองด้วยวีคยังไม่หลุดยังไม่หลุดและสิ่งที่ผมยังคงค่อนข้างกังวลอยู่นะครับคือตรงเนี้ยจะเป็นดอยใหม่ไหมมันใช่ดอยใหม่ไหมใช่หรือไม่ เพราะอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าบริเวณนี้เกิดการกลับตัวจริงจะไปส่งผลกระทบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไทม์เฟรมระดับเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นไทม์เฟรมระดับวีคที่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยวีคและเดือนยังคงเป็นขาลงอยู่ขอโทษวีคยังคงเป็นขาลงอยู่ แต่ว่า time frame ระดับเดือนเนี่ยยังอยู่ในพาร์ทยังอยู่ในเซกชันของการพักฐานไม่ใช่การลงนะครับการพักฐานไม่ใช่การลงแต่การพักฐานก็คือการที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งพักวิ่งขึ้นแล้วก็พักนะครับช่วงพักแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าตอนเนี้ยเดือนมันยังไม่ได้บอกว่ามันจบทำไมถึงบอกว่ายังไม่จบ ก็เพราะว่าวีคมันยังคงลงอยู่พอนึกภาพออกมะนึกภาพตามผมทันใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาในคลิปเนี้ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ที่ผมบอกว่าผมค่อนข้างกังวลมากๆเลยว่าจุดเนี้ยมันจะทำให้คนเนี่ยไปติดดอยรอบใหม่กันหรือไม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึง time frame day ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันขึ้นไม่ได้จริงแล้ววีคกลับตัวลงเป้าจะมีเท่าไหร่นะครับส่วนในเดี๋ยววิเคราะห์สำหรับการเล่นรายวันการเล่นสั้น นะครับการที่เรารอให้4 ชั่วโมงกลับตัวขึ้นเดี๋ยวเราไปคุยในพาร์ทวิเคราะห์ของ4 ชั่วโมงนะครับในไทม์เฟรมเล็กนะเดี๋ยวสิ่งที่ผมกังวลตอนเนี้ยมันเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันก่อนนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเอ้ยไทม์เฟรมเดือนเนี่ยผมไม่ค่อยยังไม่ค่อยไว้ใจว่ามันจบแล้วนะครับ ดูเดือนนิดหนึ่งครับผมอยากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งครับสิ่งที่ผมกำลังบอกก็คือเดือนเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมการขึ้นมันก็ต้องมีการพักนะทีนี้การพักมันก็สามารถที่จะพักได้ตามโซนตามจุดตามเป้าต่างๆนะครับตรงเนี้ยการพักตรงเนี้ยเนื่องจากว่าสวิงเดิมมันไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีแนวลงแนวรับเดิมอะไรให้เห็นที่ชัดเจนมากนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของฟิโบนัชชีนะครับใช้ในส่วนของฟิโบนัชชีซึ่งไอตัวฟิโบนัชชีตัวเนี้ยผมได้ทำเนื้อหาไว้ให้แล้วนะครับในเรื่องของการพักฐานการย่อจุดพักจุดย่อนะครับท่านสามารถดูใต้คลิปได้นะครับใต้คลิปวิดีโอท่านสามารถดูได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรเอาไว้ให้นะครับก็ในแบบฉบับของผมเองนะครับที่ผมทำเนื้อหาอะไรเหล่านี้ขึ้นมาให้นะครับเพราะฉะนั้นท่านไปดูในส่วนของฟิโบนัชชีตัวนี้ว่าตามหลัก
ตามทฤษฎีของการพักฐานมันเป็นยังไงนะครับแต่ต้องบอกว่าจะเอาทฤษฎีเป๊ะๆก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะของการที่ผมเอาประสบการณ์เข้าไปประยุกต์ใช้นะครับอันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้รายละเอียดวิดีโอนะครับซึ่งการพักฐานตัวนี้แหละนะอย่างที่ผมบอกว่าจะมาตอบจบว่ามันจะจบแล้วจบตรงนี้มันยังตอบไม่ได้แหละครับในส่วนของแนวรับแรกที่61.8%เพราะอะไร เพราะเรายังไม่เห็นการกลับตัวจริงของ time frame ระดับ week นั่นคือสิ่งที่ผมยังค่อนข้างกังวลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจากการถ้าเกิดจะกลับตัวจริงเดี๋ยวผมอธิบายในวีคให้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่กลับตัวจริงมันจะลงมาถึง50%ได้ไหมถูกไหมเป็นการตั้งข้อสังเกตผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคายังพักไม่จบแล้วลงมาเล่นอีกขาหนึ่งนั่นคือ3,500นะครับเนี่ยที่ผมคุยในไลฟ์มาตลอดเลย เพราะนั้นผมถึงบอกว่าใครที่คิดจะซื้อใครที่คิดจะบายใครที่คิดไปแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยว5,4005,600มาแน่ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะที่ผมเตือนตลอดนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าวีคยังไม่จบตรงเนี้ยมีสิทธินะ แล้วบางคนนะครับตรงเนี้ยเป็นกับดักที่หลายๆคนพลาดเลยครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนพลาดก็คือการที่คุณไปดูแท่งเดือนแท่งนี้การที่คุณไปเอาแท่งเดือนแท่งนี้มาวิเคราะห์หลายคนพลาดตรงนี้นะครับเพราะอะไรการวิเคราะห์แท่งเทียนคุณจะเอาแท่งสุดท้ายมาวิเคราะห์ไม่ได้พอนึกภาพออกปะเพราะมันยังไม่จบ หลายคนพลาดหลายคนบอกเอ้ยนี่ไงเดือนขึ้นมาแล้วเดือนมาเขียวขนาดนี้ต้องขึ้นแน่ผมถามว่าคุณเคยเห็นการถอดไส้ไหมอย่างกับกระสือเลยทีนี้นะถอดไส้เป็นกระสือเลยระวังนะครับผมเตือนแล้วนะครับไม่ใช่ผมผมไม่ใช่ขาแช่งไม่ใช่บอกว่าโอ้โหจะมามุ่งหน้าตั้งตาบอกจะลงอย่างเดียวแต่เราคุยกันหน้างานเนี่ยมันยังไม่ขึ้นจริงๆใช่ไหม มันยังไม่กลับจริงๆใช่ไหมสำหรับภาพใหญ่นะครับเดย์อาจจะกลับเดี๋ยวเราไปคุยกันแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันยังไม่จบจริงแล้วเกิดการถอดไส้แล้วขึ้นมาเร็วๆตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่ผมเจอด้วยประสบการณ์ที่ผมเห็นมาหลายๆครั้งถ้าต้นเดือนวิ่งขึ้นเยอะๆแบบเนี้ยปลายเดือนมักจะถูกเทขายได้ แล้วยิ่งวีคยังเป็นขาลงแบบนี้ ถ้าเกิดเดือนนี้จบมาแบบนี้พังเลยครับถูกไหมพังเลยครับมันจะกลายเป็นว่าเดือนหน้ามันจะมีแรงสะบัดลงมาอีกไหมล่ะสมมติถอดไส้มาปุ๊บมีไส้มาเบิ้ลสมมติทิ้งมาเจอแบบนี้ได้ไหมผมเห็นบ่อยๆนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ ไม่ใช่ขาแช่งไม่ใช่มาค้านว่าขึ้นไม่ได้เดย์กลับมาขึ้นจริงแต่เดือนยังไม่ใช่เพราะนั้นผมพูดเพื่ออยากให้ระวังสำหรับใครที่รีบซื้อจนเกินไปนะทีนี้ไปดูในส่วนของวีคครับวีคอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันออกไปทรงนั้นจริงแล้วถ้าวีคยังไม่จบจริงจะเกิดอะไรขึ้น นะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่จบจริงแล้วเนี่ยสัปดาห์เนี้ยเป็นสัปดาห์ที่สองถ้าวีควันนี้ขึ้นมาจบทรงนี้นี่จะใช่ว่าเป็นสัญญาณกลับตัวลงตามสัญญาณแท่งเทียมหรือไม่อันนี้คิดเองนะครับอันนี้คิดเองเลยคือผมนำเสนอในสิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดต่างกันผมเห็นสิ่งนี้ ถูกป่ะแล้วคุณเห็นสิ่งนี้หรือไม่แค่นั้นเองแต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและมันเป็นอยู่เพราะนั้นผมต้องบอกว่าผมกังวลจริงๆกังวลมากๆในการที่ผมจะซื้อผมมาพักเทรดมาครึ่งเดือนละการขึ้นมาชุดเนี้ยผมก็ยังไม่อยากจะซื้อเลยนะเพราะผมกลัวกระชากขึ้นแล้วรูดทิ้งถูกไหมในกลุ่มที่เราเล่นกันเนี่ยเราไม่กล้าซื้อจริงๆผมบอกผมพักนะตรงเนี้ยผมไม่กล้าเล่นไม่กล้าสู้จริง
เนี่ยเพราะผมคือถามว่าโอเคแหละผมเล่นเดย์เป็นหลักก็จริงแต่ระยะมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายกระชากขึ้นมาลูดทิ้งได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจังหวะนี้ตรงนี้วีคนี้มาจบแบบนี้ผมถามง่ายๆแหละครับถ้าเกิดว่าแพทเทิร์นเดิมของมันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมอันนี้แพทเทิร์นเดิมเลยนะไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นนะครับนี่คือแพทเทิร์นเดิมที่มันยังคงเป็นอยู่ เอาแหละหลายคนอาจจะมองว่าโอเคเดย์ฟื้นตัวไปแล้วเดย์กลับตัวไปแล้วโอเคเดย์ฟื้นตัวเดย์กลับตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดย์ฟื้นตัวเดย์กลับตัวแล้วจะมองว่าตรงเนี้ยมีโอกาสจะขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมพูดถึงการขึ้นในลักษณะของการย่ำฐานก่อนได้ไหมถ้าย่ำฐานลงมาก็ต้องแนวนี้ไหมอาจจะถูกเทขายมาลึกๆอาจจะเทขายลงมา4,1004,000ได้ไหม ถ้าเกิดว่าวีคนี้มาจบด้วยสัญญาณแท่งเทียนแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่องนี้กันลึกๆเลยในไลฟ์แล้วมีคำถามเรามาคุยกันโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าผมยังไม่ค่อยกล้าจริงๆอ่ะถ้าเกิดดูจากไลฟ์ล่าสุดผมบอกแล้วผมอาจจะพักเทรดไปสัก2-3 วีคเลยนะคือเดือนเนี้ยอาจจะยังไม่เทรดเลยด้วยซ้ำผมยังกังวลเรื่องนี้มากๆนะครับแต่ถามว่าจุดแผนที่จะซื้อมีไหมมีครับมีเดี๋ยวเราไปดูที่เดย์กัน โอเคไหมอันนี้นี่คือพูดในแง่ดีแล้วนะก็คือลงมาย่ำฐานแล้วกลับแต่ถ้าเกิดในแง่ร้ายนะครับพูดในแบบโอ้โหไปแบบตามกรอบที่มันเป็นเนี่ยมันก็ไปอย่างนี้อะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นดอยใหม่สำหรับใครหลายคนก็ได้อันนี้ผมเตือนไว้แล้วกันนะครับผมเตือนเอาไว้ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ยเออ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าตรงนี้จะขึ้นไม่ได้จริงนะครับถ้าขึ้นไม่ได้จริงเดจะกลับตัวลงทีนี้ประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้แหละครับเดจะกลับตัวลงนี่จะเป็นคีย์สำคัญถ้าเกิดว่าคุณเห็นเดกลับตัวลงนี่ตัวใครตัวมันแล้วนะถ้าเกิดคุณยังรักว่าจะขึ้นอยู่ระวังดอยรอบใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดย์กลับตัวแล้วคุณยังถืออยู่คุณยังดื้อกับตรงนี้อยู่คุณอาจจะโดนลากไปอีกจังหวะก็ได้นะครับอ่ะไปดูทีนี้ผมฝากไว้นะถ้าโชคดีนะครับถ้าโชคดีติดแค่นี้ลงมาย่ำตั้งฐานแล้วขึ้นอันนี้คือดีนะครับหรืออาจจะกลับตัวเร็วกว่านี้ใดๆก็ได้คือเอาง่ายๆว่าถ้ากลับตัวจริงโชคดี แต่ถ้าเกิดโชคร้ายนะครับก็คือเป็นไปตามที่มันยังคงเป็นอยู่ก็คือแทงลึกเลยนะแทงลึกเลยนะซึ่ง50%นะครับฟิโบนัชชีนะครับ50%ของเดือนจะไปตกอยู่ที่3,500นะครับอันนี้ตัวใครตัวมันแล้วนะผมผมเตือนเรื่องนี้ตลอดนะครับไม่ได้อย่างที่เน้นอย่างที่บอกเลยว่าผมไม่ใช่ขาแช่งแต่เราว่ากันตามสิ่งที่เห็นโอเคไหม ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าเราตามเรื่องนี้กันมาสักพักแล้วแหละนะครับเราตามเรื่องนี้กันมาสักพักแล้วล่ะสำหรับเป้านะครับสำหรับเป้าตามฟิโบนัชชีตามอะไรนะครับก็ยังมองอยู่แต่ทีนี้ก็เราเห็นแล้วครับว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับโอเคครับผมว่าทุกคนเห็นแหละทุกคนได้รับรู้จากช่องวิเคราะห์หลายๆช่องแหละผมก็เห็นนะครับว่ามันกลับไปขึ้นไม่เถียงไม่เถียงครับ ไม่เถียงแต่ทีนี้นะครับมันกลับไปขึ้นจริงเนี่ยมันจะกลับขึ้นจริงไหมหรือจะเป็นแค่การพักของวีคเท่านั้นนะครับซึ่งการยกขึ้นมาการยกขึ้นมาเราเคยเห็นครับไม่ใช่ครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกครับไม่ใช่ครั้งแรกตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ระวังก็คือถ้าเดกลับลง มันจะมาแบบนี้อีกนะครับแบบที่มันเคยทำเนี่ยแหละครับแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละครับแบบที่มันเคยทำครับแต่ทีนี้ผมจะรู้ไหมว่ามันจะกลับหรือไม่กลับผมไม่รู้นะผมไม่รู้แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้ามันกลับมันมีเงื่อนไขนะไม่ใช่ผมรู้อนาคตถูกปะถ้ามันกลับ
ระวังไปตามภาพวีคเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่กลับโอเคยันฐานได้ซึ่งผมได้ให้ฐานเอาไว้นะครับก็แนวที่เท่าไหร่สมมุติเอาดีเลยนะที่เป็นเบสเคสก็คือต้องไม่เกินนะครับไม่เกิน4,200สมมติเอาอยู่เลยกลับได้ไปต่อถ้าไม่เกิน4,200ผมจะมองว่าเดย์จะเข้าสู่สภาวะ strong trend นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นแรงนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นแรงอาจจะลากขึ้นไปถึงแนว4,900ได้นะครับขึ้นแรงก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยแบบนี้เลยคือแข็งแรงเลยก็คือลักษณะเนี้ยคือแข็งแรงนะมีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเห็นว่าในมุมของการขึ้นก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าวีคมันกดอยู่เพราะนั้นเราต้องระวังแล้วว่าถ้าเกิดว่า มันไม่กลับตัวก่อน4,200ล่ะถ้าไม่กลับตัวก่อน4,200จะเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าเดย์ยังไม่ได้ขึ้นแข็งแรงมันก็จะมีโอกาสที่จะไปตามภาพวีคซึ่งภาพวีคในกรณีที่ดีที่สุดสำหรับขาบายก็คือการย่ำนะครับย่ำฐานนะครับย่ำฐานราคาอาจจะลงมาลึกถึงแนว4,100นะครับหรือถ้าเกิดไปย่ำโลเดิมเลยก็คือ4,000อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยอันนี้ท่านต้องระวังนะเพราะนั้นการที่ราคาจะพักกลับลงมาถึงบริเวณ4,100หรือ4,000ไม่ใช่เรื่องแปลกในมุมของผมนะครับเพราะว่าถ้าท่านสังเกตนะครับการย่ำฐานของวีคเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างกันกับการย่ำฐานของเดย์นะครับเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา นะครับนี่คือนิสัยหรือพฤติกรรมของการย่ำฐานเพราะนั้นท่านจะเห็นว่าราคายกขึ้นไปกลับลงมาใกล้ๆโลเดิมเห็นไหมนี่แหละครับคือพฤติกรรมของการย่ำฐานซึ่งการย่ำฐานนี้อาจจะเกิดขึ้นกับวีคก็ได้ซึ่งถ้าเกิดพฤติกรรมเดียวกันมันก็จะเป็นแบบนี้ย่ำฐานเห็นไหมวีคมันก็จะไปในโครงนี้ นะครับอันนี้ต้องระวังไว้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นผมถึงยังต้องบอกว่าผมยังค่อนข้างกังวลถ้าเกิดว่าผมจะซื้อเร็วๆผมต้องละเอียดมากนะครับผมอาจจะต้องลงไปเล่นใน4 ชั่วโมงและ1 ชั่วโมงเพื่อหาจุดตัดขาดทุนให้น้อยลงนะครับไม่ต่างกันกับตอนที่ผมไล่ราคาตอนที่มันขึ้น5,600กับผมก็ไล่กับทุกคนนั่นแหละนะครับไล่5,600ไล่5,400เนี่ยผมก็เล่น นะแต่ว่าจะเห็นว่าจุดตัดขาดทุนเนี่ยไม้สุดท้ายของผมที่ผมตัดขาดทุนเลยแค่30 เหรียญเองนะ30 เหรียญจุดตัดขาดทุนเห็นไหมระยะนะครับระยะ30 เหรียญแล้วผมก็ออกเลยแล้วราคาก็เทผมก็เลิกละจบรู้แล้วเป็นขาลงเห็นไหมเราไม่ต้องไปติดอยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้นมันมีทางที่ทำให้เรารอดจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ได้นะครับจากการที่เรามองภาพใหญ่ๆแบบนี้เนาะเพราะนั้น ตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ค่อยสบายใจมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าโอเคดูดีแหละนะครับทรงมันดูดีแต่ทีนี้สมมุติถ้าเกิดว่ามันไม่ลงมาเล่นถึง4,200ล่ะอาจจะติดอาจจะกลับแค่4,300ได้ไหม4,250เลยได้ไหมนะครับอันเนี้ยจะต้องลงไปเล่นที่ระดับ4 ชั่วโมงและ1 ชั่วโมงละ นะครับสำหรับใครที่โอ้ยเดย์มันอาจจะยาวเกินไปกว้างเกินไปนะครับซึ่งถ้าเกิดนั่งเฝ้านั่งดูติดตามใกล้ชิดเรื่องเนี้ยเราคุยกันได้นะครับเราก็ไปดูกันที่4 ชั่วโมงและ1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไง4 ชั่วโมงและ1 ชั่วโมงผมจะอัปเดตให้ในคลิปถัดไปนะครับหรือว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะท่านติดตามไว้อะนะครับในส่วนของ YouTube Facebook เองก็ดีผมจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอทำไปทีละเฟสทีละเฟสแบบนี้ดีกว่า นะเพราะว่าจะได้แยกกันชัดเจนด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้วนะครับท่านก็จะไม่พลาดหรอกนะครับผมก็จะอัปเดตคลิปอะไรพวกเนี้ยเข้าไปให้นะครับเราก็จะได้ติดตามการวิเคราะห์ติดตามพฤติกรรมกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนแผนการเทรดอะไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าผมจะต้องคงไปลงที่ตรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่าผมไม่อยากถือยาวช่วงนี้นะผมบอกแล้วว่าจริงๆแล้วผมไม่ถือยาวมาตั้งแต่ผมรู้ว่าวีคเป็นไซด์เวย์แล้ว นะครับก็คือโอ้โหตั้งแต่ครึ่งปีเนี้ยจะเห็นว่าผมใช้แผนการเล่นในลักษณะของการเล่นสั้นนะครับในกลุ่มทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมได้ประกาศแจ้งไปตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีแล้วว่าแผนคือการเล่นสั้นนะครับเพราะว่า
จะให้ถือทีละ200-300 เหรียญแบบเมื่อก่อนคงไม่ไหวแล้วนะมันไม่ได้ครับพฤติกรรมมันออกไปทางไซด์เวย์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นหาจังหวะชัวร์ๆตีหัวเข้าบ้านอารมณ์นั้นนะครับอ่ะก็สำหรับวิเคราะห์นี้นะครับคงจะฝากไว้เท่านี้ช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้มาลงมาไลฟ์บ้างอาจจะปรับโครงสร้างไปลักษณะแบบทำคลิปทำอะไรมาให้แล้วเจาะประเด็นไปเลยดีกว่า นะครับจะได้บางท่านอาจจะได้ดูกันย้อนหลังด้วยนะครับบางทีในไลฟ์ก็จากที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ดูกันเท่าไหร่นะครับเอาไว้มาพูดคุยมาอัปเดตกันดีกว่าเนาะมาได้พบปะกันเอาไว้เป็นเป้าประสงค์นั้นดีกว่านะครับเราก็จะวันเสาร์ยังไงเดี๋ยววันเสาร์เราก็จะได้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ไม่พลาดนะครับพรุ่งนี้ไม่พลาด10 โมงนะครับในวิเคราะห์วันเสาร์แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องเนื้อหาทฤษฎีความรู้นะครับใครที่แบบกำลังศึกษาเพิ่งมาอ่านนะครับ เพิ่งมาศึกษาเพิ่งมาเทรดนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับสำหรับการวิเคราะห์ของผมนะครับทั้งในส่วนของภาควิชาการจะเรียกวิชาการได้ไหมอย่าเรียกวิชาการเลยหลักการนะหลักการที่ผมใช้ในการวิเคราะห์นะครับไว้ให้ใต้รายละเอียดวิดีโอด้วยอันนี้ท่านก็สามารถติดตามอ่านกันได้นะครับเพราะว่าผมก็ทำเนื้อหาอัปเดตขึ้นมาให้ใหม่ นะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นหลักที่ใช้กันมานานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทอรี่เป็นฟิโบนัชชีหลายคนเคยได้ยินนะครับแต่ว่าในเนื้อหาของผมเองอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นเนื้อหาที่กลั่นมาจากประสบการณ์แล้วกันนะครับก็ยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับทั้ง Facebook YouTube นะครับจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับวิเคราะห์ภาพใหญ่นะครับภาพวีคสิ่งที่ผมยังคงกังวลอยู่ ในวิเคราะห์นี้เนี่ยว่าคงจะฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวยังไงภาพเล็ก4 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ